ในปี 2013 กลุ่มนักวิจัยที่ DeepMind ในกรุงลอนดอนได้ตั้งเป้าหมายของพวกเขาที่ความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ พวกเขาต้องการสร้างระบบ AI ที่สามารถเอาชนะไม่ใช่แค่เกมของอาตาริเพียงเกมเดียวแต่ทุกเกมของอาตาริพวกเขาได้พัฒนาระบบที่พวกเขาตั้งชื่อว่า DeepQ Network หรือ DQN และเพียงเวลาไม่ถึง 2 ปีต่อมายอดมนุษย์ก็ได้อุบัติขึ้น DQN ได้รับคะแนนที่ดีกว่านักทดสอบเกมมืออาชีพที่เป็นมนุษย์ 13 ครั้งในเกม Breakout 17 ครั้งในเกม Boxing และ 25 ครั้งในเกมวิดีโอพินบอลแต่มีข้อยกเว้นที่น่าสังเกตและเห็นได้ชัดอยู่1ข้อเมื่อเล่นเกม Montezuma's Revenge DQN ไม่สามารถทำคะแนนได้แม้แต่แต้มเดียวแม้ว่าหลังจากได้เล่นนานหลายสัปดาห์ก็ตามสิ่งใดที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ยากอย่างเหลือเชื่อสำหรับ AI และต้องทำอย่างไรจึงสามารถแก้ปัญหานี้ได้ความลับตอนจบทารกแล้วเราจะกลับมาต่อเรื่องนี้กันในอีกสักครู่การเล่นเกมอาตาริด้วย AI เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าการเรียนรู้เชิงสร้างเสริมระบบนี้ถูกออกแบบเพื่อการได้รับคะแนนสูงสุดที่เป็นตัวเลขในกรณีนี้รางวัลจึงเป็นเพียงแค่คะแนนของเกมเป้าหมายพื้นฐานนี้ได้ผลักดันให้ระบบเรียนรู้ว่าต้องกดปุ่มใดและเมื่อใดจึงจะได้รับคะแนนสูงสุดบางระบบใช้วิธีการที่เน้นการใช้แบบจำลองโดยการสร้างแบบจำลองของสิ่งแวดล้อมที่สามารถนำมาใช้เพื่อคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเมื่อได้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ DQN ไม่ใช้แบบจำลองแทนที่จะเป็นการสร้างแบบจำลองมันเพียงแค่เรียนรู้วิธีคาดการณ์จากภาพบนหน้าจอมีจุดอนาคตกี่จุดที่สามารถคาดการณ์เพื่อเรียนรู้โดยการกดปุ่มหลายๆปุ่มเช่นหากลูกบอลอยู่ตรงนี้และฉันเลื่อนไปทางซ้ายจะได้คะแนนมากกว่าแต่ถ้าเลื่อนไปทางขวาจะไม่ได้คะแนนเพิ่มแต่การเรียนรู้ความสัมพันธ์เหล่านี้ต้องใช้การทดลองและข้อผิดพลาดจำนวนมากระบบ DQN จะเริ่มต้นโดยการสุ่มกดปุ่มแล้วนำมาสานต่อกันอย่างช้าๆว่าปุ่มใดที่ต้องกดและเมื่อใดเพื่อให้ได้คะแนนสูงสุดแต่ในการเล่นเกม Montezuma's Revenge วิธีการกดปุ่มแบบสุ่มนี้ไม่ได้ผลใดทั้งสิ้นผู้เล่นจะต้องทำตามลำดับทั้งหมดนี้เพียงเพื่อให้ได้รับคะแนนแรกที่ตอนท้ายความผิดพลาดหมายถึงจบเกมแล้ว DQN จะรู้ได้อย่างไรว่าอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องทารกจึงเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ในการศึกษาหลายโครงการทารกมักใช้เวลานานมากในการมองดูภาพที่ตนไม่เคยเห็นมาก่อนเมื่อเทียบกับภาพที่เคยเห็นเปรียบเหมือนเป็นการให้รางวัลด้วยความแปลกใหม่พฤติกรรมนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการทำความเข้าใจความคิดของทารกอีกทั้งยังกลายเป็นความลับในการเอาชนะเกม Montezuma's Revenge อีกด้วยกลุ่มนักวิจัยที่ DeepMind ได้ค้นพบวิธีที่ชาญฉลาดในการเชื่อมโยงความชอบในสิ่งแปลกใหม่นี้กับการเรียนรู้เชิงสร้างเสริมด้วยการสร้างภาพที่ผิดแปลกหรือภาพใหม่ๆที่เมื่อปรากฏบนหน้าจอทุกภาพเหล่านี้หมายถึงรางวัลเช่นเดียวกับคะแนนจริงในเกมทันใดนั้นพฤติกรรมของ DQN ก็ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมันต้องการสำรวจห้องที่อยู่คว้ากุญแจและหนีออกทางประตูที่ล็อกไว้ไม่ใช่เพราะได้แต้ม100คะแนนแต่ด้วยเหตุผลเดียวกับเราเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของประตูด้วยแรงผลักดันใหม่ DQN ไม่ได้เพียงแค่คว้ากุญแจแรกที่เห็นมันสำรวจห้อง15ห้องของวัดที่มี24ห้องอย่างละเอียดแต่การเน้นที่รางวัลสิ่งแปลกใหม่นี้บางครั้งอาจสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นมากกว่าการแก้ปัญหาระบบการค้นหาสิ่งแปลกใหม่ที่เป็นการเล่นเกมนานเกินไปอาจจะทำให้สูญเสียแรงกระตุ้นได้ในที่สุดหากมันได้เห็นสิ่งทั้งหมดแล้วจะไปที่อื่นทำไมอีกอย่างหนึ่งก็คือหากมันได้เห็นสิ่งใหม่เช่นโทรทัศน์มันจะหยุดทันทีภาพแปลกใหม่ได้ทำให้มันเป็นอัมพาตอย่างแท้จริงแนวคิดและแรงบันดาลใจที่นี่แยกออกเป็น2ทิศทางนักวิจัยปัญญาประดิษฐ์แก้ไม่ตกสำหรับปัญหาเชิงปฏิบัติเช่นทำอย่างไร DQN จึงสามารถเอาชนะเกมยากๆได้กลับกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญสูงในความฉลาดของมนุษย์สำหรับแนวคิดต่างๆขณะเดียวกัน AI ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่แก่เราอันเป็นวิธีการที่ทั้งแก้ไม่ตกและแก้ตกความเบื่อหน่ายความเครียดและการเสพติดควบคู่กับความอยากรู้อยากเห็นความคิดสร้างสรรค์และการเล่นสนุกหากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับหัวข้อต่างๆในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมวไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น
คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ